สวัสดีค่ะหลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยเราเคยเมาส์เทพกันไปแล้ว1 ตอนท้วนนะคะวันนี้เราก็มาเมาส์เทพกันต่อเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องราวของเหล่าเทพในศาสนาฮินดูเนี่ยมันก็มีความดราม่าเต็มไปหมดเลยที่เราสามารถหยิบมาเมาส์ได้จุ๊กวันนี้ค่ะเราจะมาเมาส์เรื่องพระอาทิตย์กับเหล่าเมียของท่านกันค่ะถ้าอยากรู้แล้วก็ไปฟังกันเลยก่อนที่จะเล่านะคะขอขายของก่อนเล็กน้อยเปล่าไม่ได้ขายหนังสือคือจะบอกว่าถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเช่นมีเรื่องเมาส์ใหม่ล่าสุดจากเหล่าเทพอะไรพวกนี้เราไม่อยากพลาดนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ค่ะหลังจากกด subscribe แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างนะคะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะจบการฝากช่องพระอาทิตย์หรือสุริยเทพที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะตามตำนานเนี่ยก็มีชายามากมายเต็มไปหมดแต่วันนี้ที่เราจะมาเมาส์กันค่ะคือชายาองค์หนึ่งของพระอาทิตย์ที่ชื่อว่านางสัญชยาหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่านางสัญญานั่นเองคือชายาองค์นี้ของพระอาทิตย์เนี่ยนะคะมีปัญหาชีวิตค่ะปัญหาชีวิตคืออะไรปัญหาชีวิตคือผัวของนางก็คือพระอาทิตย์เป็นผู้ที่ส่องแสงสว่างให้แก่โลกใบนี้ดังนั้นนึกสภาพพวกเราอยู่บนโลกมนุษย์แค่เดือนเมษายนอย่างเงี้ยเราอยู่ห่างจากพระอาทิตย์ตั้งกี่ล้านปีแสงยังร้อนจนแบบบ่นด่าพระอาทิตย์กันทุกวันนางสัญชยาหรือว่านางสัญญาเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้พระอาทิตย์ที่สุดคือนางเป็นเมียพระอาทิตย์ไงโอ้โหนางก็แบบเฮ้ยทนไม่ได้มันร้อนเข้าใจไหมการอยู่ใกล้พระอาทิตย์มันร้อนมากฉันจะทำยังไงดีแต่ว่าฉันเป็นเมียพระอาทิตย์ฉันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสมัยนู้นเนี่ยสมัยที่มีเทวปกรณำทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะคะเป็นเมียแล้วอ่ะมันจะมาขอหย่าอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องนึกออกไหมมันก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องอยู่ดูแลผัวของตัวเองพระอาทิตย์ไม่มีเมียไม่ได้ทีนี้จะทำอะไรนางก็ทำไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้มีฤทธิ์ขนาดนั้นนางก็เลยอยู่สะสมบุญบารมีเป็นเมียพระอาทิตย์ทนร้อนไปเรื่อยๆทนจนมีลูกทั้งหมด3 คนด้วยกันก็เราไม่ไล่ชื่อแล้วกันนะเพราะว่ามีเยอะแยะเอาเป็นว่าก็มีคนที่โด่งดังได้แก่พระยมที่เป็นคนดูแลโลกหลังความตายนั่นเองถ้าใครได้ฟังคลิปเก่าๆที่พูดถึงทำไมพระลักษณ์ถึงฆ่าตัวตายก็พระยมองค์นั้นแหละค่ะหลังจากนางมีลูกให้พระอาทิตย์ได้ถึง3 องค์ด้วยกันนะคะนางก็สะสมบุญบารมีได้เพียงพอกับที่ตัวเองต้องการแล้วค่ะนางก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันต้องหลอกพระอาทิตย์แหละฉันไม่ทนละเข้าใจไหมมันร้อนนะอยู่กับพระอาทิตย์อะทีนี้จะหลอกพระอาทิตย์ยังไงนางก็เลยใช้วิธีสร้างหญิงสาวขึ้นมาอีกคนนึงค่ะบางตำราก็บอกว่านางสร้างขึ้นมาจากมือของตัวเองเลยบางตำราเนี่ยนะคะก็บอกว่านางคนนี้เป็นสาวใช้ของนางซึ่งแบบว่าเรียกขึ้นมาทีเนี้ยปัญหาคืออีผู้หญิงคนนึงเนี่ยหน้าตาเหมือนนางเป๊ะเลยถามว่าทำไมเพราะว่านางคนนั้นค่ะก็คือนางฉายานั่นเองฉายาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าแบบฉายาที่เราตั้งให้เพื่อนเช่นไอ้นกอะไรอย่างนี้นะแบบว่าคนนี้อกหักบ่อยอุ้ยว่ายนกอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงชื่อฉายาหมายถึงสิ่งที่สะท้อนออกมาหรือว่าเงาก็คือถ้าเรานึกถึงคำว่าฉายาที่จะความหมายดีกว่าเนี่ยก็คือแบบว่าเราก็จะนึกถึงคำว่าพระบรมฉายาลักษณ์นึกออกไหมก็คือการฉายรูปของพระมหากษัตริย์ออกมาอีกรูปหนึ่งอ่ะก็คือเป็นเงาเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะคะเอาเป็นว่าฉายาเนี่ยแปลว่าเงาดังนั้นนางเงาเนี่ยนะคะก็เลยหน้าเหมือนเมียพระอาทิตย์เป๊ะเลยเหมือนกันทุกอย่างนะคะก็เป็นเงาของกันและกันมันจะไม่เหมือนกันได้ไงนึกออกใช่ไหมทีนี้นางก็บอกว่าเจ้าจะเป็นเงาเจ้าทนพระอาทิตย์ได้อยู่แล้วดังนั้นไปอยู่แทนที่ข้าทำตัวเป็นเมียพระอาทิตย์ซะส่วนข้าได้ทนไม่ไหวแล้วข้าจะหนีความร้อนขออนุญาตไปพักร้อนหน่อยว่าแล้วนะคะนางสัญญาหรือว่านางสัญจนาเนี่ยก็หนีหายไปแปลงร่างเป็นม้าไปท่องเที่ยวในทุ่งหญ้าอย่างมีความสุขกับความเย็นซึ่งเพิ่งได้มาแบบโอ้ยฉันอยู่ไกลพระอาทิตย์นิดนึงฉันก็มีความสุขแล้วนึกออกไหมฝั่งนางฉายาหรือว่าเงาเนี่ยก็อยู่กับพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆพระอาทิตย์ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเมียตัวเองหายรู้แต่ว่านางฉายานี่ก็คงเป็นเมียเราแหละอยู่กันไปนะฝั่งลูกๆทั้งหลายค่ะก็อยู่กับนางฉายาไปก็นึกว่าเป็นแม่แม่ก็อยู่กันไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะนางฉายามีลูกทั้งหมดถึง3 คนเช่นกันซึ่งลูกทั้ง3 คนนี้นะคะเราก็จะไม่ไล่ชื่อเหมือนกันแต่ว่าก็มีคนที่โด่งดังอยู่ได้แก่พระเสานั่นเองพระเสาซึ่งเป็นหนึ่งในเทพนพเคราะห์ก็เป็นลูกของนางฉายากับพระอาทิตย์ค่ะทีนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นครอบครัวเนี่ยก็อยู่กันอย่างมีความสุขมาเรื่อยๆแต่ในความสุขเนี่ยมันก็ไม่ได้สุขขนาดนั้นเพราะว่าคือนางฉายาเนี่ยต้องเลี้ยงทั้งลูกตัวเองทั้งลูกเลี้ยงด้วยนึกออกใช่ไหมทีเนี้ยตามสไตล์เมียหลวงเมียน้อยมันไม่มีทางที่จะยุติธรรมกับลูกทุกคนเท่ากันยังไงเนี่ยนางฉายาก็ต้องรักลูกตัวเองมากกว่าดังนั้นนะคะมันก็เลยเกิดความไม่เท่าเทียมกันขึ้นในครอบครัวมีการเข้าข้างลูกตัวเองนู่นนี่นั่นซึ่งทำให้ลูกๆของนางสัญชยาทั้ง3เนี่ยทนไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมแม่เข้าข้างอีลูกใหม่3 คนมากกว่าฉันทำไมมันเด็กกว่าหรออะไรอย่างนี้ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะตอนนั้นพระ
ยมยังไม่ได้เป็นเทพแห่งความตรงความตายความยุติธรรมอะไรทั้งหลายทั้งแหล่หรอกก็เป็นเด็กอะทนไม่ได้ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งวิ่งเข้าไปหานางฉายาที่คิดว่าเป็นแม่ตัวเองแล้วจะยกเท้าถีบประมาณว่าแบบแม่ทำไมแม่ทำแบบนี้อะแม่ไม่ยุติธรรมเลยผมทนไม่ได้แล้วผมถีบแม่ดีกว่าว่าแล้วพยมนะคะก็ยกเท้าจะถีบนางฉายาเงยหน้าขึ้นมาเจอพยมจะถีบตัวเองก็เลยสาบว่าแบบยมแกจะถีบฉันใช่ไหมขอให้ขาข้างที่แกจะถีบฉันอะเป็นแผลผุพองมีหนอนไต่นู่นนี่นั่นน่าเกลียดน่ากลัวซึ่งผลนี้ก็ตกอยู่กับพระยมต่อมาเรื่อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นแน่นอนพอนางฉายาสาปพระยมค่ะสุริยเทพหรือว่าพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้โง่คือพระอาทิตย์ก็แบบเฮ้ยแม่ปกติอ่ะมันไม่สาปลูกตัวเองนะไหนมาดูดีๆสิหน้ามันก็เหมือนนะแต่เราก็เป็นพระอาทิตย์เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั่งสมาธิดีกว่าทำอะไรไม่ออกนั่งสมาธิไว้ก่อนค่ะตอบคำถามได้ทุกคำถามบนโลกใบนี้พระอาทิตย์ก็เลยไปนั่งสมาธิเข้าฌานนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เมียฉันนี่หว่าเมียฉันแปลงร่างเป็นม้าหนีไปไกลแล้วดังนั้นนะคะพระอาทิตย์ก็เลยแปลงร่างเป็นม้าค่ะแล้วก็ไปตามเมียของตัวเองกลับมาซึ่งระหว่างทางก็มีการฟีเจอริงอะไรกันทำให้มีลูกออกมาตอนที่เป็นม้าอยู่ชื่อว่าเทพอัศวินฝาแฝดซึ่งก็เป็นเทพ2 องค์ที่ถือว่าหน้าตางดงามอันดับต้นๆของวรรณคดีสันสกฤตนะคะเทพอัศวินฝาแฝดนี่ก็จะหมายถึงพวกแบบแสงเงินแสงทองตอนที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้านั่นเองค่ะเรื่องราวของดราม่าระหว่างครอบครัวพระอาทิตย์ซึ่งทนร้อนไม่ไหวเนี่ยนะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้กันนะคะยังไงก็ถ้าชื่นชอบให้เรามาเมาส์เทพเจ้าอะไรแบบนี้ดูผิดไหมจะโดนสาปไหมเนี่ยไปเมาเทพอะเอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบให้เรามาเมาเทพแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวนะคะแล้วก็ถ้าชอบมากๆกว่านั้นอีกจะเป็นกำลังใจมากๆเลยถ้ากดแชร์ทิศนี้แชร์สักทิศอะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ